หนูว่าหนูยูนิเซ็กอะหนูว่าชอบให้ความรักทุกคนตอนแรกๆที่รู้ว่าเริ่มมีคนแบบมารักมาชอบหนูว่ามัน impossible มากมีคนคอยกอดเราในวันที่เราไม่ได้กอดตัวเองด้วยซ้ำอะการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะมันจะได้โอกาสเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ยมันเก่งอย่างเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีคนซัพพอร์ตเราจริงๆตอนเด็กหนูว่าน่าจะเป็นเด็กที่อยู่หน้าห้องก็คือตั้งใจเรียนมากค่ะตอนเด็กๆอ่ะเหมือนพ่อเป็นครูใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าบอกว่าเราต้องตั้งใจเรียนนะแบบนี้สอบต้องได้เลขที่แบบเลขเดี่ยวตั้งแต่ประถมอ่ะยันมัธยมต้นก็จะแบบว่ามันเป็นเด็กหน้าห้องมาตลอดเรียนดีแล้วก็แบบทำกิจกรรมอะไรเงี้ยเยอะมากค่ะตอนมัธยมประถมอะไรเงี้ยฟิลจะชอบเรียนภาษาไทยกับศิลปะเวลาได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะแล้วมันมีความสุขเฉยเลยอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ชอบอันนั้นแต่ว่าที่ไม่ชอบเลยก็พละเพราะไม่ชอบการใช้แรงเยอะๆแล้วก็เลขก็ไม่ชอบค่ะตอนนั้นคงอยากเป็นหมอมั้งคะอยากเป็นหมอหมาเคยเลี้ยงหมาตัวหนึ่งแล้วเขาตายเขารถชนใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าอยากทำยังไงให้เขาหายอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสรู้สึกว่าสวยใช่คือฟินอะก็เหมือนวนเวียนอยู่ในวงการบันเทิงประมาณนึงแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับได้โอกาสอะไรเยอะมากมายแค่เรารู้สึกเราทำได้ก็เลยเราลองทำดูแล้วพอมีครั้งหนึ่งที่คุณอาให้ไปประกวด Miss Teen Thailand ใช่ไหมคะมันเหมือนเราได้เข้าไปเรียนรู้หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนแล้วก็มีคนในวงการเห็นเราเยอะขึ้นด้วยก็เลยแบบก็เหมือนเป็นประตูสำคัญอันนึงที่ทำให้แบบฟินได้โอกาสเยอะขึ้นในวงการบันเทิงตอนนั้นก็มีโฆษณาหลายอันเลยค่ะที่แบบได้เล่นกับพี่ๆหรือว่ามีMV บ้างที่แบบได้ไปเล่นก็มี MV ของพี่ The Toy พี่สิงโตนำโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็ม.6 ได้มั้งค่ะงานแรกในชีวิตใช่คือนะตอนนั้นน่ะฟินจำได้ว่าฟินกำลังจะเรียนจบแล้วกำลังจะแบบเตรียมตัวแบบทำทีสิทธิ์ยิ่งใหญ่เลยตอนนั้นปี 4แล้วค่ะแล้วคือพอมันเป็นนักศึกษาทุนอ่ะมันต้องทำทีสิทธิ์เยอะกว่าเพื่อนก็คือต้องฝึกงานแบบจากเพื่อนฝึก2 เดือนเราฝึก4 เดือนทำทีสิทธิ์แบบเป็นเล่มหนึ่งก็ใช้เวลากับมันเยอะมากแล้วอยู่ๆอ่ะพี่ช่างแต่งหน้าแหละวันนี้แหละค่ะที่แต่งให้ฟินก็แบบโทรมาว่าฟินอยากเข้าสังกัดหรือทำอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงไหมว่าเพราะว่าพี่เขาหานักแสดงหาแคสหาอะไรอยู่นี่ก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวลองทำดูฟินก็เลยได้ไปนั่งคุยกับพี่เชนผู้บริหาร Idol Factory ตอนนี้ก็เลยแบบว่าเขาก็บอกว่ามีโปรเจกต์นี้นะเดี๋ยวพี่ให้หนูจะเล่นอันนี้แล้วก็มีโปรเจกต์ต่อไปหนูสนใจไหมหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยฟินก็สนใจค่ะพี่ถ้าให้เล่นก็ทำได้ที่เล่นครั้งแรกน่าจะเป็นเรื่องแอบหลงรัก The Series ก็คือเล่นกับน้องเบกกี้นี่แหละก็เหมือนเป็นเพื่อนกันในแก๊งวิศวะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เล่นกับเบกกี้เลยก็คือทฤษฎีสีชมพูเหมือนให้เป็นสีชมพูพี่ทีมงานหรือว่าพี่ผู้จัดเขาอาจจะเห็นเคมีอะไรบางอย่างตอนที่แสดงเรื่องนี้ด้วยกันแล้วเขาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวลองเล่นซีรีส์อันนี้ด้วยกันเอาไม่ออกกำไรเนี่ยทำยังไงเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวหมอบอสจะทำอะไรคะในข้อมือฉันเนี่ย5 ล้านบาทนะระหว่างกำไรกับผมอันไหนงอกได้ผมค่ะงั้นเราต้องตัดอะไรผมไม่ใช่ฟีดแบ็กสำหรับเราดีแล้วแบบดีสำหรับหนูแล้วดีที่สุดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องแรกที่มีความสุขกับการทำงานมากๆแล้วก็สนุกกับเพื่อนๆแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมันคุ้มกับการที่แบบเราเหนื่อยเราทุ่มเทกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆเพราะว่าตอนถ่ายทำมันแบบตั้งแต่ไพลอตเราก็จะแบบโดนกระแสนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็เอาใหม่ปรับปรุงใหม่แล้วก็ทำใหม่แล้วก็ลองดูใหม่เหมื
เหมือนเราไม่หยุดในการที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จให้ได้แล้วพอมันถึงวันที่แบบคนเห็นซีรีส์เราเยอะขึ้นเห็นเราเยอะขึ้นค้นพบเราเยอะขึ้นแล้วก็เราถูกรักจากพวกเขาอย่างใจจริงอะแล้วรู้สึกว่าแบบ thank you you guys สุดๆทุกคนแบบทั้งทีมเบื้องหลังเบื้องหน้าทุกคนมันคือทีมที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วเราก็ภูมิใจมากๆด้วยกันค่ะว่าตกใจนิดนึงว่าแบบเราไม่เคยเจอคนที่เยอะขนาดนี้ไม่เคยได้รับความรู้สึกว่าแบบเราต้องมีกล้องมาจับเราตลอดเวลาแล้วก็แอบมีแพนิคเล็กๆแต่เราไม่รู้ว่าวินาทีนั้นมันเรียกว่าอะไรแต่แค่รู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่ก็ผ่านวินาทีนั้นมาได้ณตอนนี้ก็คิดว่าแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นค่ะเวลาที่เราได้มีโอกาสไปต่างประเทศหรือว่าไปแฟนมีตต่างประเทศอะฟิลรู้สึกว่าการต้อนรับของแต่ละประเทศมันน่ารักหมดเลยค่ะการที่เราพูดภาษาไทยแล้วเขาไม่เข้าใจในภาษาไทยเลยแต่เขาก็ยังติดตามยังซัพพอร์ตในทุกๆการเติบโตฟินก็รู้สึกว่าอุปสรรคทางภาษานี่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยถ้าสมมติว่าเขารักเราเขาชื่นชอบเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายินดีในการถูกรักครั้งนี้มากๆผมก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้ happy to see you guys มากๆมีพี่ๆที่เป็นนักข่าวเคยพูดกับฟีนว่าแบบน้องซีรีส์เรื่องนี้มาแน่หนุยพูดกับพี่เขาอยู่เลยตอนมีประมาณ 40,000 ผู้ติดตามอะแล้วก็รู้สึกว่าพี่อย่าไปพูดอย่างนั้นมันเขินค่ะมันแบบว่าไม่เราถ้ามีคนดูซีรีส์หนูก็ดีใจมากแล้วเพราะว่าตั้งใจมากๆมันไม่ได้มานั่งคิดว่าคนโอ๊ยแย่แล้วคนติดตามเยอะแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะมาบอกมาคอนเกรสไหมคะใช้คำนี้แล้วกันว่าแบบอุ๊ยเท่านี้แล้วนะอยู่ในทุกๆการเติบโตของเราแรกๆจะเป็นแค่พี่นักข่าวพี่ๆรอบตัวหลังๆจะเป็นแฟนคลับแหละที่แบบตั้งแฮชแท็กแล้วแบบ congratulation following เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะการเป็นนักแสดงใช่ไหมคะหนูว่ามันเป็นศิลปะมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันดีมากตอนแรกก็คิดว่าจำบทแล้วก็ท่องแล้วก็พูดอะไรเงี้ยพอไปเล่นจริงๆมันไม่ได้อะมันจะต้องดึงความเป็นตัวตนของบทละครหรือว่าบทนั้นออกมาให้ได้ว่าเขามีแบ็คกราวด์อะไรเขาเข้าใจอะไรอยู่แล้วทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้ออกมาเหมือนหนูต้องไปเข้าใจความเป็นเขาอีกคนนึงที่ซึ่งใครไม่เคยรู้จักมาก่อนในแต่ละตัวละครที่ฟินต้องเล่นพอเล่นไปฟินก็จะเริ่มเข้าใจว่าเขาทำแบบนี้เพราะอันนี้เขาเป็นอย่างนี้เพราะอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่มันต้องดึงเขาออกมาผ่านตัวเรามันก็น่าสนใจมากๆตรงนี้ทุกบทยากหมดเลยสำหรับหนูมันเหมือนแบบว่าหนูใช้ใจในการเล่นด้วยมั้งแบบว่าโอเคมาแกเป็นใครเราอยากรู้จักพอรู้จักเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยเอาเขาออกมาให้ได้อย่างนั้นหนูคิดอย่างนั้นค่ะน่าจะเป็นวันที่เป็นแฟนมีตวันเกิดครั้งแรกละกันค่ะช่วงเวลานั้นน่ะมันน่าจดจำมากๆเพราะว่ามันเหมือนเราผ่านเหตุการณ์อะไรต่างๆมาทั้งชีวิตแล้วตรงนั้นมันเป็นครั้งแรกในการแบบได้เห็นคนเยอะมากขนาดนี้มาก่อนในฮอลล์หรือว่ามีคนคอยกอดเราในวันที่เราไม่ได้กอดตัวเองด้วยซ้ำอ่ะฟิลรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เฮ้ยเราลืมรักตัวเองไปขนาดนั้นได้ยังไงทั้งที่มันมีคนที่รักเราเยอะขนาดนี้ณโมเมนต์นั้นแล้วมันทั้งมีความสุขแล้วมันก็ทั้งดีใจที่เรามายืนจุดนี้ได้แล้วก็มีคนคอยผลักดันประคองเราอยู่จนถึงช่วงเวลาตรงนั้นแล้วมันก็เริ่มมีความสุขเยอะขึ้นเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นเริ่มมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปมากขึ้นค่ะคงเป็นช่วงเวลานั้นที่แบบมันแฮปปี้มาก
ไม่ตื่นเช้าค่ะไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทำผมไม่ต้องใส่ชุดอะไรเงี้ยใส่ชุดนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยบางทีไม่ต้องอาบน้ำก็ได้จนถึงตอนเย็นแล้วค่อยอาบก็ได้หรือบางทีแบบถ้ามันหยุดยาวๆฟินก็จะมีทริปไปเที่ยวกับแม่กับหมาตัวเองบ้างบางครั้งก็มีค่ะถ้าได้หยุดสักครั้งหนึ่งก็จะดีใจมากๆในการหยุดมันน้อยมากค่ะแบบว่าเท่าที่จำได้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในหลายๆปีที่ผ่านมาพอได้หยุดทีหนึ่งก็กลายเป็นวันที่ไม่หยุดเพราะว่ามันต้องออกไปทำธุระนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันหยุด เยอะค่ะการรีชาร์จตัวเองมันคือการอยู่คนเดียวหรือว่าการอยู่ที่บ้านไปแล้วณตอนนี้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าแบบการออกไปข้างนอกมันไม่เอนจอยมันก็เอนจอยเหมือนเดิมแต่มันดูใช้พลังงานเยอะกว่าแต่ก่อนที่ปกติอาจจะเริ่มแก่แล้วด้วย อยู่บ้านก็ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรมูสในการอยากทำก็จะวาดรูปจะเขียนหนังสือหรืออ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรที่แบบสนุกอยู่คนเดียวก็มีบ้างค่ะถ้าวาดรูปก็จะมีระบายสีส่วนใหญ่ชอบระบายสีน้ำอะค่ะสีบนเฟรมผ้าใบชอบไล่สีเหมือนท้องฟ้าสีส้มอะไรเงี้ยฟินชอบมากชอบท้องฟ้าชอบดอกไม้ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการไปต่างประเทศแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆแล้วก็แบ่งให้แฟนๆดูบ้างใน Instagram อะไรเงี้ยปกติค่ะเขียนส่วนใหญ่จะเขียนคำที่อยู่ในหัวตอนกลางคืนมากกว่าว่าแบบตอนกลางคืนบางทีเราหัวฟินชอบเล่นตอนกลางคืนเวลามีไอเดียอะไรก็จะเขียนไว้ว่าแบบว่าอยู่ดีๆคำนี้น่ารักคำนี้เพราะหรือว่าอยู่ดีๆคิดคำนี้ออกมาได้หรือบางวันเราเจอเรื่องดีๆก็จะเขียนบางวันเราอาจจะเจอ bad day ของเราก็จะเขียนลงไปบ้างตอนนี้ก็ยังกลายเป็นว่าถ้าเขียนอะไรหรือว่าคิดอะไรก็อาจจะมีนิดหน่อยที่แบ่งปันให้ทุกคนเห็นว่าเราเขียนอันนี้เราคิดอันนี้บ้างแต่ยังไม่ได้แบบว่าแพ็คเป็นเล่มแบบที่ทุกคนอยากเห็นแต่ก็มีโกว่าอยากทำอยู่ยังรอเหมือนกันว่าจะถึงวันนั้นเมื่อไหร่ค่ะเป็นคนที่เหมือนอินกับแฟชั่นตรงนี้มากๆคือหนูรู้สึกว่าแฟชั่นมันเป็นโลกที่เราบอกอะไรบางอย่างที่เราไม่ต้องใช้คำพูดก็ได้เราเอนจอยแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตผ่านการจัดองค์ประกอบหลายๆอย่างในชีวิตอยู่แล้วพอเราได้เข้าไปอยู่ในวงการแฟชั่นเราเลยรู้สึกสนุกอะพอเสื้อผ้าเป็นแบบนี้หรือว่าอ c เซสซอรี่เป็นแบบนี้มันมิกซ์แล้วมันเป็นยังไงมันแมทแล้วมันเป็นยังไงหรือว่าการได้เข้าไปเรียนรู้ในกระบวนการของดีไซเนอร์หลายๆแบรนด์หลายๆ global อะไรเงี้ยมันสนุกมากแล้วมันไม่ง่ายในการที่แบบเราจะเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งนั้นนะคะก็สนุกมากหนูว่าหนูยูนิเซ็กอะแบบบางวันเราก็อยากแต่งตัวหวานๆบางวันเราก็อยากติดเท่บ้างหรือว่าแอบเซ็กซี่นิดมีเซ็กเพียวหน่อยหนูว่ามันใส่ไปได้หมดเลยอยู่ที่ข้างในเรามากกว่าว่าวันนี้เราอยากให้มันคัมเอาท์ออกมาแบบไหนแต่ว่าอินเนอร์สำคัญค่ะ ความรักสำหรับฟินอะฟินว่าคือทุกๆคนที่อยู่รอบข้างตัวหนูก็มีครอบครัวมีหมาฟัฟฟี่แล้วก็มีเพื่อนมีพี่ๆน้องๆในวงการแล้วก็เพื่อนตั้งแต่ฟินคบเพื่อนตั้งแต่ประถมเลยอะแล้วก็มีแฟนคลับด้วยตอนนี้ที่แบบเหมือนครอบครัวเราเหมือนกันค่ะหนูชอบให้ความรักทุกคนหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดหรือการทัชการให้ของขวัญหรือ anything อะหนูว่าหนูเป็นบุคคลที่ตั้งใจในการทำสิ่งนี้อยู่เหมือนกันไม่ว่าจะแบบว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นหมาหรือใครก็ตามที่อยู่รอบข้างตัวหนูอะหนูว่าหนูก็ตั้งใจในการรักคนหนึ่งเหมือนกันค่ะวันแรกที่เจอน้องเบคใช่ไหมคะจำได้ว่า
อันนี้ควรพูดภาษาอะไร คือต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยกันไหมหรือว่าต้องพูดภาษาไทยได้หรือยังไงไม่เคยเจอกันมาก่อนก็พาน้องไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตจำได้ค่ะตอนนู้นแล้วก็ทำความรู้จักกันว่าน้องทำอะไรมาบ้างชื่ออะไรทำอะไรยังไงก็เหมือนคุยกันพื้นฐานปกติแต่ก็โชคดีที่น้องพูดไทยได้นิดหน่อยประมาณนึงแล้วแต่น้องน่ารักค่ะตอนนั้นเป็นเด็กน้อยเลยหนูว่าน้องอ่ะเป็นคนที่ยอมรับละกันหมายถึงว่าเราทั้งคู่ยอมรับในกันและกันแล้วก็เคารพกันและกันมากๆไม่ว่าน้องจะมีแอคทิวิตี้อะไรหรือว่าเราจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนคือหนูว่ามันต่างกันสุดขั้วเลยคนสองคนทั้งเบกกี้แล้วก็ฟินแล้วก็ด้วยอายุด้วยค่ะแบบฟินโตกว่าน้อง5 ปีมันแบบว่าเหมือนผ่านอะไรมาเยอะกว่าน้องเราก็จะแบบคอยบอกคอยสอนคอยเตือนอยู่ตลอดจนตอนนี้ก็คือโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าน้องเก่งขึ้นมากๆหนูว่าอาจจะเป็นในส่วนของความสดใสละกันน้องอาจจะเติมเต็มตรงนั้นให้ฟีนแต่ฟีนอาจจะเพิ่มความมั่นใจให้เขามันเหมือนแบบผัดกันคนละเรื่องคือหนูรู้สึกว่าเวลาที่เราไปทำงานกันอะมันเหมือนเราได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เหมือนไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปแฮงเอาท์ด้วยกันอยู่แล้วกับน้องแล้วมันรู้สึกว่าแรกๆจะแบบน้องจะเป็น introvert มากๆจะไม่อยากออกไปนู่นไปนี่เท่าไหร่พอหลังๆเริ่มโตขึ้นแล้วเขาจะเริ่ม enjoy กับการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็พอเวลาไปเที่ยวด้วยกันอ่ะเขาจะเริ่มชวนแล้วว่าแบบพี่ฟินไปอันนู้นกันไปอันนี้กันไปนู่นนี่กันไหมอะไรเงี้ยหลังๆฟินก็จะแบบไม่อยากไปแล้วเหนื่อยแล้ว อยากนอนหรืออะไรเงี้ยแต่ก็จะไปด้วยเพราะรู้สึกว่าเวลาไปในที่ที่เราไม่เคยไปมันก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งในการที่ไปเจออะไรใหม่ๆด้วยกันเป็นความสดใสก่อนเลยเพราะว่าอะไรก็ตามเบกกี้จะสดใสแล้วก็เป็นคนอดทนให้เลยคำนี้หนูให้เลยให้เบกกี้จริงๆแบบอดทนมากๆแบบอดทนได้ขนาดนั้นได้ยังไงบางทีมัดผมสูงหรือว่าใส่ส้นสูงหรือทำอะไรตากแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่เราทำงานด้วยกันอะแต่ความอดทนฟินจะไม่ค่อยเยอะเท่าน้องอะแต่น้องอดทนมากจริงๆจริงๆฟินว่าน้องค่อยๆเป็นเด็กที่ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เติบโตในฉบับที่น้องอยากเป็นค่อนข้างดีมากๆแล้วก็พี่ว่าไม่ว่าน้องจะทำอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ฟินหวังว่าน้องจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกการเติบโตของน้องเสมอแล้วก็เป็นห่วงเรื่องเดียวค่ะเรื่องสุขภาพเพราะว่าทำงานหนักมากจริงๆแล้วก็อยากให้น้องมีความสุขเยอะๆแล้วก็แฮปฟันกับทุกเรื่องค่ะตอนแรกๆที่รู้ว่าเริ่มมีคนแบบมารักมาชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามัน impossible มากเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆหรือว่าบางคนอยู่อย่างที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศมันอยู่คนละภาษาอยู่คนละที่อยู่คนละ culture คนละทุกอย่างเลยมันยากที่เราจะถูกค้นพบเพราะว่าคนบนโลกมันเยอะมากแล้วเราเป็นแค่หนึ่งคนที่กำลังตั้งใจทำความฝันของเราหรือว่ากำลังทำอะไรของเราอยู่แล้วมีคนมาค้นพบเพราะว่าทุกๆการเติบโตของฟีนอ่ะมันมีพวกเขาอยู่ทุกที่เลยเพราะว่าการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะมันจะได้โอกาสเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ยมันเก่งอย่างเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีคนซัพพอร์ตเราจริงๆแต่ว่าพี่ๆแฟนคลับเป็นคนนั้นสำหรับฟินเสมอตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่นั่งคุยกัน6 คนฟินจำได้แบบว่ารู้จักกันแค่6 คนหนูก็เรียกเขาว่าพี่ๆแฟนคลับแล้วตอนนี้มันแบบ around the world มันไม่รู้ว่าจะต้องขอบคุณยังไงในการที่คนพบกันและกันแต่ว่าอยากบอกทุกคนว่าขอบคุณจริงๆในทุกๆการเดินทางด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆแล้วเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันที่ฟินเชื่อว่าเขาอาจจะอยู่ข้างๆฟินในทุกๆ chapter ของการเติบโตจริงๆก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็อยากบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็
อยากให้ทุกคนมีความสุขในแบบที่ทุกคนมีแล้วก็ให้เราเป็นแค่หนึ่งความสุขที่ซัพพอร์ตเขาด้วยก็จะดีมากๆค่ะฟินเก่งมาก ค่ะฟินเก่งมากแล้วก็ภูมิใจในตัวฟินทุกวันค่ะหนูว่าชีวิตของหนูณตอนนี้น่าจะเป็นทำอะไรก็ได้ที่จะไม่เสียดายทีหลังหนูว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็มันก็วัดจากวันนี้แหละถ้าวันนี้แบบเต็มที่แล้วมีความสุขแล้วก็คิดว่าวันนี้วางแผนทุกอย่างรอบคอบแล้วหรือว่าดีแล้วอนาคตก็จะเป็นแบบที่เราทำวันนี้แหละค่ะMy Life กรีนสโรชา My Life Baking Free Bega สั่งซื้อได้ที่ 9in.com 9in แอปพลิเคชันและร้านหนังสือ 9in